คิดไหมครับเฮ้ยคิดด้วยเอ้ยผมเริ่มหลังเนาะใช่ครับตัวครับผมเปโรน่าครับครับผมอุ้ย1 2 3 4 5ตัวนี้ครับแป๊บนึงนะครับโอ้เชี่ยแล้วยังไงดีโอเคครับมีครับผ่านเลยครับผมต้องลบตัวนี้ครับ ครับผม 7,000 ลิตรครับ 7,000 ลิตร7,000 ลิตรเหลืออีก2สักครู่นะครับเข้าออกได้1 2 3ครับครับโอเคครับ1 28,000 ลีดครับใช่ครับครับผมอ๋อ KO อ๋อข้อ 4เลยใช่ครับถ้าเป็นทีเป็นธรรมดาข้อ3ตั้งอ๋อครับโอ้แย่แล้วผ่านเลยครับโอ้แย่จัดเลยครับผมตัวนี้ครับ ครับผม 7,000 ลิตรครับ 7,000 ลิตรครับ 7,000 ลิตรครับผมครับผมได้ครับ5,000 ลีตรครับครับผม 5,000 ลีตรครับครับผมใส่3ครับต่อมาครับเรียงครับ1 2 3 4 5ครับเรียงครับโอ้
จึ๊ก เขาหนีไปคือหัว ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนะครับโอเคครับปึ๊บปั๊บโอเคครับผ่านไหมครับมี2ใบครับครับถ้ามันติดอะไรต้องเตือน ครับผมโอเคครับเข้าเราใช้ความสามารถนะครับ ครับผม 7,000 ลิตรครับ 7,000 ลีดเดอร์ครับสักครู่นะครับ1,000 ลีดเดอร์7,000 ลีดเดอร์1,000 ลีดเดอร์อย่างนี้ก็บล็อกก่อนนะครับ6,000 ลิตร 6,000 ลีดเดอร์เข้าครับโอ้สักครู่นะใช่เลยครับใช่ไหมน่าจะยกค่าไล่2ห้องไม่ชัวร์ โทษนะครับ อีเวนต์ไล่ศูนย์ของฟ้านี่มันยกค่าย2ค่ะ ติ๊กเกอร์ ครับผม นี่นะ ใช่ครับ มัน ครับผมมือกี่ใบครับ 5 ใบครับ 5 ใบนะครับผมหัวครับทีนี้1 2 3 4 5 6 7 86,000 ครับได้ครับ ครับผมจ่าย7ครับ อันนี้ครับแล้วก็มือ2ใบครับได้ตัวหนึ่งครับผมตัวหนึ่งเซตพุทครับเป็นผู้ที่ครับ
ไม่ดิบมือครับผ่านเลยครับผมมือ2ใบครับครับตามของไปก็อยู่จริงๆแล้วผมนะอยากกินไปได้ถึงแล้วนะอยากได้โซโลมากกว่าโซโลมันเป็นตัวอยู่เยอะเจ๊มันมาไป อันนี้ครับ จานชานี้ก็ใส่ไปเลยครับ ครับผมรถสองครับผมครับผม4ครับ เอาแทนกันต้องจุดแล้วมันกายแล้วเรื่องมาเรื่องน้อยไปเราด้วย แล้วมันก็ทำให้เด็กมานอนหาของไม่ได้ ว่านี่เหลือ3 ครับเหลือ3ครับ 7,000 ลิตรครับ 7,000 ลิตรสักครู่นะครับ 7,000 ลิตร เฮ้ยเจ๊เลยเราคิดหมด มือ เชี่ยคือไม่ไงวะ เข้าก่อนครับ คือเลยเนี่ยไอ้บ้า มือ3ใบ เชี่ยดูหมดจริง ครับผม เกี่ยวด้วยดีครับ ครับผมเกียวครับ 1 ใบ ครับผมขอทิ้งนี่ครับ ครับผมได้ครับ ผ่านครับ ผ่านเลยนะครับ1 2จัวสิ7,000 ลีดครับ ตัดครับ ครับผม7,000 ลีดครับครับ นี่ไม่ยอมนอนด้วย ได้ครับมือ 5 1 2 3 4 5 6 7แต่เจ็ดครับเด้งมาครับผ่านเลยครับมือ3ใบไม่เกี่ยวไม่ชนะเดี๋ยวตีหาของตีก่อนแป๊บนึงมือ3ใบครับผม
ใบครับตอนนี้ 5 ใบ5 ใบโอเคครับตัว เชี่ยมาได้ไงนี่มาได้ไงเนี่ยวันนี้มาได้2อ่ะเอาอย่าคุณดูนี่สิอะไรนะว่า7,000ที่ลีดเดอร์แล้วก็จ่ายเงินไม่ได้เป็นไม่มีกา เอาวันนี้กลิ่นมันเทโดฟาว่ะ ใช่ฮะ เปลี่ยนอารมณ์บ้างครับ 8 ครับ ได้ครับผม 8,000 มือเหลือ 3 ใบ มือเหลือ 3 ใบ อย่างนี้ก็ชนิดบี้30 ปี ใช่ครับ มีหลายได้เลยไหม ใช่ครับถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ครับหนึ่งนะไม่มีกา ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเป็นถ้าอย่างนี้ปั๊บ7,000 ลีดครับครับผม9,000 ลีดครับจ่าย5ครับผ่านเลยครับผมคนได้มือใบเดียวครับได้ครับเหลือ8 ดงแล้วครับครับผมให้ครับ มีก็ยอมคุณคิดว่าคุณพอผมเหลือเรื่องความคิดเล่นแป๊ะที่จบคุณก็ไม่แม่หรอกคุณมองไม่แม่ต่อแล้วเอาสีแดงใช่ไหมพี่สีแดงมาหลังครับจริงๆก็ว่าสีแดงดีนะเพราะว่าพวกตกลงรอบว่าสีแดงแล้วผมเล่นสีแดงเก่งแค่นั้นเล่นคอนโทรลกันคือผมวิจัยแล้วเล่นคอนโทรลไม่ได้เล่นเท่ต้องเล่นแบบมันดูหล่อไงไม่ได้มันบอลบอดทุกอย่างมันได้เราทุกอย่างที่ผมว่ามันบอดที่โมไม่มีอะไรเลยสุดท้ายแล้วมันก็เด็กๆก็ตั้งเรื่อยๆทีละหมื่นเนี่ยระยะมาสอนทีละหมื่นก็แต่ก็ดีสำคัญเร่งเลยไว้ที่ที่2เลยที่ทำอะไรสุดเลยจอดที่คุณเอายังมาโผล่มาก่อนนะเยอะแต่ไม่ว่าจะแก้ไขอยู่แบบมันไม่เนียนแบบจริง ยังมาโตมาที่หลังไงถ้ามันมาแต่แรกอ่ะมันก็เอายางมาโต
ม่งเสร็จเป็นบอนนี่ 8นะครับ ถ้าไม่ตีเพลย์ได้โดน4จะโดน4เลยปรับ ได้2,000ครับ ไม่อยู่เพราะว่าเพราะว่าลุงไม่ได้การเจนตีข้าว โจทย์ได้อีวานนี่อย่างฟินเลยนะโจทย์3 เราไม่อยู่เลยเราอยู่ไม่เก็บแต่ กร โจเป็นอะไรครับ โจเป็นนี่ครับ เชด เมื่อกี้แฮกไม่ติด ไอ้เหี้ยเขารู้อนาคต งงเลยกู ในนี้โรงงานมันก็เปิดถึงดูได้นะว่าจะเชิญต่อจะเล่นยังไงอ่ะ ถ้าดูนะ เล่นผิดทางยอมครับมอบแต่โดยดีก็ดีจัง อย่างนี้ แต่พวกนี้ผมก็รู้ให้ดำเท่านั้นเชิญดำขอใจสิ ต้องยังไงก่อนว่า4อย่างเหนื่อยเลยชนะน่าต้องเจ็บขึ้นมือไป แก๊ง7ไอ้เหี้ย เจ็บยังยากเลยแม่งเก็บขับต้องดูเข้าจั่วเจ๊ไม่ขึ้นอีกได้ยืน7,000เลยเจอผู้ชายผู้นี้นะพี่5,000หลีดครับ เจอพี่ออสกัน 5,000รีเดอร์ครับ พันนะครับ ครับผม นี่ยามันตกขึ้นนี่ยามันเกิด ใช่แม่ผมซื้อมามันเกรดอยู่แล้ว ซื้อที่เกรดแล้ว จึ๊ก เขาบอกส่ง TSA มีสิทธิ์ไม่สิทธิ์จริงป่ะครับ ไม่รู้ผมไม่เคยส่งเลยต้องลอง มันมีอะไรนะกี่เจ้าอะไรครับ มีแค่12เจ้าส่งต่างประเทศอีกถ้าคุณจะขัด มันไม่ได้การขายต่างประเทศเก็บไว้ TSA ไม่ให้ต่าง 7,000หลีดครับ โหต่างประเทศค่าเก็บกี่พันค่าผม 100เนี่ยถ้าไปเก็บ เดง 100เหรียญนะ โอ้ยไอ้เหี้ย ก็ว่างั้นแหละ อันนี้มันลงมา ไอ้เหี้ยค่าเก็บแพง ลงมาแล้วก็เช็คมือครับ แล้วก็จั่วให้มือเป็น3ใบ แล้วก็พุทพวก บอก ไอ้ ให้ เนี่ย ดังก็ราคาขึ้นเยอะเลย ครับผม ก็ใช่ตัวค่าเกตก็แพงแล้ว100เหรียญ TSA ถูกกว่ามันไม่มีเกตอะไรอ่ะ มี มี SQC กับ TSG อันไหนน่าเชื่อถือครับ ไม่รู้ว่า SQC ก็เป็นที่ไปร้านในโดนเรารับ ครับผม เอาร้านโดนมันเกลียดร้านนั้น ใช่ มันเก็บ2ร้านแหละ โอเคครับแต่7ครับ ลงครับ มือหมดครับตัว3 2ครับ3ครับพุทธ ใช้งานมา อ๋อแล้วยังไม่อ๋อยังไม่ตีครับยังไม่ตียังไม่ตีพุทธไหมไม่พุทธครับไม่พุทธแล้วก็ 9,000หลีครับ ครับผมบวก กด4,000 ครับผมบวก4,000ขออีก1,000นะครับได้ครับผม เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จ่าย1ครับก็เกิดผ่านเลยครับผมมือ2ใบครับ ใช่ใช่ มือ2ใบครับผม แกงเล็ก7นี่หว่า
ผมโจแชมเบิลอ๋อแชมเบิล เป็นรอที่ตัวเล็กกระจอกที่สุดเลย แล้วลูมที่ท่าไงลูม ใช่ครับ ดูแค่ไหนครับ ตาครับ ไม่ได้นะ เปิดไว้3เปิดไว้3 แข่งกันดูเยอะดูที่ใกล้เขาไม่ใช่ ตัวยังไงดียังไงมือ4ใบมือ4ใบแล้วจากเกสตีหรือเราจากโปดี ตอนนี้ก็เห็นเราอ่ะ ดูเขาไหวมากพยายามนั่งเล่นตามแล้ว มีอะไรไม่รู้เพราะว่าถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเยอะๆก็มีที่เดินสมบัติ นิ้วไม่ผ่านแต่ผมก็ไม่ผ่านแต่นิ้วก็ต้องผ่านไม่ผ่าน มือ3ใบก็ต้องโกง สี่ เอามือ4มือ4ไปเซฟกันไปเซฟกันไปเซฟกันเป็นอย่างนี้ อายุเท่าไหร่ก็ไฟฟ้าช้าแหละสมองบอกแล้วไอ้สัตว์ตึ้งไม่ก่อนเนี่ยมันจะไม่ตายเพื่อนเล่นสั่งสไตล์เพื่อน150อ๋อว่าเก่งนะไอ้พวกนั้นมึงโง่ให้สั่ง แต่7ครับ ยกครับ ยังไม่ถึง150คู่กันไม่ได้ที่เจอ300คู่ไง ยกเสร็จยกเสร็จสองเมตร ต้นขายากเรื่องที่ภาษาที่เขามันก็ถูกนะก็2แล้วเหลือเกียรติไง4เวก็พอแล้วนี่4เวก็พอเนี่ยก็คุณมันไล่ได้ 7,000 เหรียญครับ เสร็จแล้วว่าเอาเล่นกันรอมาได้ของรอนานหรือไม่รอนาน แปดผ่าน ครับผม ภาษาเขาเลยได้เลยเนี่ย 7,000 เหรียญครับ คือมันต้องไม่เอาที่ตีหรือมันรอเสร็จกด ครับผม แสดงว่าจริงๆโลนี่ก็ 7,000 เหรียญครับ จะได้ตัวคุณก็เหมือนแล้ว ขอบคุณครับครับ เฮ้ยชนะบอกกันหรือยัง ผมวัดจังหวะนั้นเลยที่ตีแบบฟัน ใช่ เดาว่า2,000จะเยอะขนาด